สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำลาบไก่กินกัน เตรียมเครื่องปรุงก่อนนะคะ มีน้ำสำหรับรวนไก่นะคะ ไก่บดค่ะ เห็ดแล้วก็หอมแดง น้ำปลาค่ะ พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วค่ะ มีมะนาว พริกขี้หนู ใบสะระแหน่ ผักชีต้นหอมค่ะ เริ่มจากต้มน้ำนะคะรวนไก่ค่ะพอไก่เริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยใส่เห็ดแล้วก็หอมแดงลงไปค่ะใส่เห็ดและหอมแดงลงไปแล้วนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยเติมพริกป่นค่ะตามใจชอบเลยเติมข้าวคั่วลงไปค่ะประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะใส่น้ำปลานะคะประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำมะนาว2 ช้อนโต๊ะค่ะใส่พริกขี้หนูค่ะผักชีต้นหอมตกแต่งลาบไก่ด้วยใบสะระแหน่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามไลค์คอมเมนต์แล้วแชร์วิดีโอให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ